วันนี้พามากินเนื้อสิงโตซอยจุ๊กนี่กับน้ำพริกเผ็ดเผ็ดเผ็ดน่าดูชิมสักคำสุดยอดเลยนี่ฮะซอยจุ๊กน้ำพริกเผ็ดเผ็ดนี่เรามากินกับใบชะพลูซะหน่อยโอ้โหนี่พี่เขาทำให้กินครับวันนี้ลองจิ้มชิมฝีมือน้ำพริกขมขมอำลำมีอีกมีสักคำดูครับอร่อยอิ่มท้องครับวันนี้ไม่ได้กินนานแล้วจัดขอบคุณสำหรับซอยจุ๊กครับ